여러분 반갑습니다. ยินดีที่ได้พบกันนะครับ 오늘 성경 말씀 보도록 ก่อนอื่น 하겠습니다. เดี๋ยวเราดูพระคำร่วมกันก่อนนิดหนึ่งนะครับ 구약 성경 창세기 45장입니다. ในพระคำพันธสัญญาเดิมนะครับปฐมกาลบทที่ 45 ครับ 45장 4절에서 11절까지 읽겠습니다. บทที่ 45 ตั้งแต่ข้อที่ 4 จนถึงข้อที่ 12 นะครับ 요셉이 형들에게 이르되 내게로 가까이 오소서 그들이 가까이 가니 가로되 나는 당신들의 아우 요셉이니 당신들이 애굽의 판자라. โยเซฟจึงบอกพี่ชายว่าเชิญเข้ามาใกล้เราเถิดเขาก็เข้ามาใกล้แล้วโยเซฟว่าเราคือโยเซฟน้องที่พี่ขายมายังอียิปต์ 당신들이 나를 이곳에 팔았으므로 근심하지 마소서 한탄하지 마소서 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 당신들 앞서 보내셨나이다. แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธตัวเองที่ขายเรามาที่นี่เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เรามาให้ก่อนหน้าพี่และเพื่อจะได้ช่วยชีวิต 이 땅에 2년 동안 흉년이 들었으나 아직 5년은 기경도 못하고 추수도 못할지라. เพราะมีการกำเนิดอาหารในแผ่นดิน2 ปีแล้วยังอีก5 ปีจะไถนาหรือเกี่ยวข้าวไม่ได้เลย 하나님이 큰 구원으로 당신들의 생명을 보존하고 당신들의 후손을 세상에 두시려고 나를 당신들 앞서 보내셨나니 พระเจ้าทรงใช้เรามาก่อนพี่เพื่อสงวนคนที่เหลือส่วนหนึ่งบนแผ่นดินไว้ให้พี่และช่วยชีวิตของพี่ไว้ด้วยการช่วยกู้อันใหญ่หลวง 그런즉 나를 이리로 보낸 자는 당신들이 아니요 하나님이시라. 하나님이 나로 바로의 아비를 삼으시며 그 온 집에 주를 삼으시며 애굽 온 땅에 치리자를 삼으셨나이다. ฉะนั้นไม่ใช่พี่เป็นผู้ให้เรามาที่นี่แต่พระเจ้าทรงให้มาพระองค์ทรงโปรดให้เราเป็นเหมือนตัวบิดาฟาโรห์เป็นเจ้าในราชวังทั้งสิ้นและเป็นผู้ครอบครองประเทศอียิปต์ทั้งหมด 당신들은 속히 아버지께로 올라가서 구하기를 아버지의 아들 요셉의 말에 하나님이 나를 애굽 전국의 주로 세우셨으니 내게로 지체 말고 내려오사. รีบไปหาบิดาเราบอกท่านว่าโยเซฟบุตรของพระท่านพูดดังนี้ว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าเหนืออียิปต์ทั้งสิ้นขอไปหาลูกอย่าได้ช้า 아버지의 아들들과 아버지의 손자들과 아버지의 양과 소와 모든 소유가 고센 땅에 있어서 나와 가깝게 하소서. พ่อจะได้อาศัยอยู่ในเมืองโกเชนและพ่อจะได้อยู่ใกล้ลูกทั้งตัวพ่อกับลูกหลานและฝูงแพะแกะฝูงโคและทรัพย์ทั้งหมดของพ่อ 흉년이 아직 5해가 있으니 내가 거기서 아버지를 복량하리이다. 아버지와 아버지의 가속과 아버지의 모든 소속이 결핍할까 하나이다 하더라 하소서. ลูกจะบำรุงรักษาพ่อที่นั่นด้วยยังจะกันดารอาหารอีก5 ปีมิฉะนั้นพ่อและครอบครัวของพ่อและผู้คนที่พ่อมีอยู่จะยากจนไป 저는 어려서부터 교회를 다녔습니다. ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไปโบสถ์ตั้งแต่เล็กๆครับ 처음에 교회에 갔을 때 참 이렇게 너무 좋았는데 ตอนแรกที่ไปโบสถ์เนี่ยก็รู้สึกว่าดีมากเลยครับ 교회를 다니면 다닐수록 제 마음은 점점 무거워졌습니다. แต่ยิ่งไปโบสถ์นานขึ้นใจผมก็รู้สึกหนักขึ้น 왜냐하면 하나님을 잘 섬기고 하나님이 기뻐하시는 대로 살고 싶은데 เพราะผมเองเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าก็ดีใจกับผม 그게 잘 되지를 않았습니다. แต่มันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น 그래서 성경을 배워갈수록 점점점 내 마음은 무거워졌습니다. ยิ่งผมพยายามเรียนพระคัมภีร์ไปมาใจของผมก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆครับ 그러다가 11년째 되던 해에 จนในปีเข้าสู่ปีที่ 제가 예수님을 11 만났습니다. ผมก็ได้พบกับพระเยซูจริง 하나님이 예수님을 통해서 준비하신 하나님의 은혜와 사랑을 만났습니다. ๆมันมีความรักของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้โดยผ่านทางพระเยซูครับ 정말 내 마음의 죄가 깨끗하게 씻겨졌습니다. ซึ่งบาปของผมเนี่ยก็ได้ถูกลบล้างขาวสะอาดมากๆเลย 성경에 말씀하신 대로 เหมือนที่บอกในพระคัมภีร์ครับ 흰 눈처럼 양털처럼 ว่าเป็นเหมือนดังหิมะเป็นเหมือนดังขนแกะ 저는 교회를 다녔지만 แ
ถึงแม้ผมจะเคยไปโบสถ์มาก่อน 흰 눈처럼 양털처럼 내 죄가 씻어진다 하는 것은 막연했습니다. แต่คำว่าขาวเหมือนอย่างหิมะขาวเหมือนอย่างขนแกะมันเป็นอะไรที่เลื่อนลอยสำหรับผม 찬송에 보면 흰 눈보다도 흰 눈보다도 이런 찬송이 있어요. ในเพลงบทเพลงสรรเสริญเนี่ยมันจะมีเพลงบอกว่ายิ่งกว่าขนแกะยิ่งกว่าหิมะนั่นเองครับ 그렇게 희게 씻어 주옵소서. ขอให้ขาวสะอาดไปยิ่งกว่านั้นนั่นเอ 그 ง 찬송을 많이 불렀습니다. เป็นเพลงที่คนที่โบสถ์เนี่ยร้องกันบ่อยครับ 그러나 제 마음은 그것이 이제 희망 사항이었습니다. แต่ใจผมเป็นได้เพียงแค่หวังให้มันเป็นอย่างนั้น 근데 정말 하나님의 은혜로 내 죄가 흰 눈처럼 깨끗게 되었습니다. จนมาวันหนึ่งเนี่ยบาปของผมก็ขาวสะอาดดังหิมะเหมือนความฝันเลย 너무 기쁘고 감사했고 ตอนนั้นผมก็ดีใจและขอบคุณมากๆ 야, 성경에 하나님이 이렇게 우리 죄를 씻어 놓으셨구나. อ๋อพระเจ้าได้ทรงมาเพื่อที่จะให้ล้างบาปแบบนี้ให้พวกเรานี่เอง 그 사실을 정확하게 알고 나니까 เมื่อหลังจากที่ได้รู้ความจริงเรื่องนี้อย่างชัดเจน 내 마음에 너무 기뻤고 그때부터 내 모든 삶이 달라지기 ใจ 시작했어요. ผมเองก็ดีใจมากๆครับและหลังจากนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไปทุกอย่าง 여러분 그 우리가 태어나서 이 세상에 살면서 ทุกท่านครับหลังจากที่พวกเราเกิดมาและใช้ชีวิตบนโลกนี้ 여러 가지 우리 삶 속에 어려움도 만납니다. เราก็จะพบเจอปัญหาความยากลำบากหลายอย่างครับ 또 문제도 만나고 เจอปัญหากันอยู่แล้ว 또 여러 가지 좋지 않은 이런 형편들도 겪게 될 겁니다. แล้วก็คงจะได้เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ดีอีกเยอะแยะมากมาย 혹시 여러분들 가운데 나는 왜 이래 어려워? ทุกท่านอาจจะมีคนที่คิดว่าโอ๊ยทำไมชีวิตฉันมันยากลำบากแบบนี้ 나는 어려움이 왜 이래 많아? ทำไมฉันเป็นคนมีความยากลำบากเยอะจังเลย 나는 왜 이래 못났어? ทำไมฉันมันไม่ดีแบบนี้ 나는 모든 게 왜 이래 ทำไม 부족해? ชีวิตของฉันทุกอย่างมันไม่ได้ดีอะไรเลยแล้วขาดบ 우리 กพร่อง 집도 ครอบครัวผมเอง 부모님도 หรือไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ 모든 것이 부족하게 혹시 여겨진 적이 없나요? ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูขาดไปหมดเลยเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับ 저도 이제 그런 생각을 가진 적이 ผม 있어요. เองก็เคยมีความคิดแบบนั้น 근데 하나님을 만나고 난 뒤에 แต่หลังจากที่ได้พบกับพระเจ้า 죄 사함을 받고 구원을 받고 난 뒤에 หลังจากที่ได้รับการชำระบาปได้รับความรอด 내 마음은 완전히 จิต 달라지더라고요. ใจของผมมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ 야, 정말 하나님의 은혜구나. โอ้นี่คือพระคุณของพระเจ้าจริง 안 좋았던 모든 하나하나가 ๆ ทุกอย่างทีละอย่างแต่ละอย่างที่มันเคยไม่ดี 내가 불평스럽고 원망스럽게 생각했던 그 하나하나가 은혜였구나. อ๋อแต่ละอย่างที่เราเคยบ่นเคยไม่พอใจเนี่ยมันเป็นพระคุณนี่เอง 하나님 안에 준비된 은혜를 입게 하시려고 เพื่อที่จะได้พบกับพระคุณที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ข้างในนะ 하나님이 내게 허락하신 거였구나. พระเจ้าจึงอนุญาตแบบนี้นี่เอง 제가 목회했던 교회에 소경 자매님이 계셨어요. ครั้งหนึ่งผมไปเป็นอาจารย์ประจำอยู่โบสถ์แห่งหนึ่งแล้วมีซิสเตอร์คนหนึ่งเป็นคนตาบอดครับ 한 번은 교회 어떤 일을 보고 저녁에 어두워서 집에 도착을 했는데 หลังจากที่ไปข้างนอกมาแล้วก็กลับมาถึงที่บ้านตอนช่วงดึกมืดแล้ว 한 자매님이 전화를 했어요. ก็มีซิสเตอร์คนหนึ่งโทรมาหาผม 목사님, อาจารย์คะ 제 남편이 일주일 동안 방에서 그냥 술만 먹고 있습니다. สามีของฉันเนี่ยดื่มแต่เหล้าอยู่ในห้องทั้งอาทิตย์เลย 그냥 방에서 나오지도 않고 일주일 동안 방에서 술만 먹고 있어요. ไม่ยอมออกมาจากห้องแล้วก็อยู่แต่ในห้องดื่มแต่เหล้า1 สัปดาห์ 내 남편 한번 꼭 만나봐 อา 주십시오. จารย์ช่วยมาเจอกับสามีฉันหน่อยได้ไหมคะ 아, 알겠습니다. 하고 제 아내하고 바로 이제 그 자매님 집으로 ผ 왔어요. มก็บอกว่าอ๋อครับแล้วผมก็รีบเดินทางไปที่บ้านซิสเตอร์คนนั้นพร้อมกับภรรยาของผม 그 자매님 집이 아파트였는데 ซึ่งบ้านของซิสเตอร์คนนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ 그 배를 눌렀습니다. ก็ไปกดกริ่งครับ 문이 열렸는데 ประตูก็เปิด 안을 보니까 안이 깜깜해요. พอมองเข้าไปในบ้านเนี่ยก็มืดมากเลย 왜냐하면 그 자매님도 소경이시고 그 남편도 เพราะ 소경이세요. ว่าซิสเตอร์เนี่ยก็เป็นคนตาบอดแล้วบราเดอร์เนี่ยก็เป็นคนตาบอดครับ 그 불을 켤 필요가 없어요. คือ 그죠? ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟกันในบ้านเลย
근데 이제 우리가 오니까 우리를 위해서 불을 켜줬어. แต่พอเราไปถึงเนี่ยเขาก็เดินไปเปิดไฟเพื่อเรา 그래 거실에 불이 딱 켜지니까 พอหลังจากที่ไฟมันเปิดปุ๊บ 옆에 방에 그 남편이 누워 있다가 일어나는 모습이 보였습니다. ผมก็เห็นห้องข้างๆที่สามีเขาเนี่ยนอนอยู่แล้วกำลังลุกขึ้นมาตอนพวกผมเข้าไป 남편은 구원받지 않으신 분인데 สามีของเขาตอนนั้นยังไม่ได้เชื่อพระเจ้ายังไม่ได้รับ 그 การ 전에 เชื่อ 제가 한 번 만나서 이렇게 대화를 나눈 적이 แต่ 있어요. ว่าผมเคยเจอเขาแล้วเคยคุยกันครั้งหนึ่ง 그래가 방으로 들어가서 ผมจึงเดินเข้าไปในห้องครับ 장 선생님 แล้วผมก็เรียกคุณจางครับ 무슨 일입니까? มีเรื่องอะไรเหรอครับ 왜 그러세요? เป็นอะไรครับ 그분이 너무 힘들어하는 표정으로 말했어요. เขาก็พูดด้วยสีหน้าที่รู้สึกเหนื่อยมาก 목사님 너무 괴롭습니다. ๆอาจารย์ผมทรมานมาก 정말 죽고 싶습니다. ผมอยากจะตาย 아니, 도대체 무슨 일이신데요? เอ้ามีเรื่องอะไรเหรอครับ 그 남편은 소경이면서 이제 회사에서 그 직원들 잠깐씩 마사지 해주는 그런 일을 하면서 생활을 했는데 คือสามีในตอนนั้นเนี่ยเป็นคนตาบอดแล้วอาชีพคนตาบอดที่เกาหลีเนี่ยหลายมีอาชีพที่ไปนวดให้กับคนนะครับ 이제 보니까 그분도 몸이 이제 당신도 몸이 안 좋으신 거예요. แล้วตัวเขาเองจริงๆสุขภาพร่างกายเขาก็ไม่ได้ดีครับ 몸에 몇 가지 문제도 생기고 ก็มีปัญหาในร่างกายเขาด้วยหลายอย่าง 너무 자기 못난 모습이 보인 거예요. แล้วเขาก็เห็นสภาพตัวเองที่ดูแย่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย 목사님 너무 괴롭습니다. เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์ผมทรมานเหลือเกิน 죽고 싶습니다. ผมอยากตาย 왜 그러신데요? ผมก็ถามว่าทำไมครับ 나는 부모님이 원망스럽습니다. เขาบอกว่าผมอะมีคำบ่นต่อว่าพ่อแม่ 왜 나를 이렇게 못나게 부족하게 낳았는지 부모님이 원망스럽습니다. ผมไม่เข้าใจทำไมถึงได้ให้ผมเกิดมาในสภาพที่อ่อนแอบกพร่องแล้วเป็นพิการแบบนี้ 그 분이 처해 있는 형편은 참 많이 어렵게 보였지만 ซึ่งดูจากสภาพสถานการณ์เนี่ยดูยากลำบาก 제가 이야기했어요. ผมก็ได้บอกกับเขา 장 선생님 คุณจางครับ 부모님을 원망하시면 안 됩니다. อย่าเพิ่งไปบ่นต่อว่าพ่อแม่ครับ 여러분 사실은 부모님은 자식을 낳은 분이세요. ที่จริงแล้วพ่อแม่ก็คือคนที่ให้กำเนิดเรามา 자식을 만든 분은 아니에요. ไม่ใช่คนสร้างเรา 실제로 성경에는 우리 그 어머니의 태중에서 복중에서 우리 형제를 만드시는 분은 하나님이라고 ซึ่งใน 하십니다. พระคัมภีร์บอกชัดเจนด้วยว่าคนที่สร้างหรือปั้นเด็กที่อยู่ในท้องของแม่ก็คือพระเจ้า 여러분 여기 계신 어떤 부모님도 자기 자식을 자기가 원하는 대로 만들 수 없잖아요. ทุกคนครับทุกคนที่นั่งอยู่ตอนนี้ใครเป็นพ่อแม่มาเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถปั้นและสร้างลูกในแบบที่เราต้องการได้สักคนเดียวไม่มีเลยใช่ไหมครับ 혹시 자기가 원하는 대로 만든 분 있으면 มีใครแบบปั้นลูกเรามาแบบตามแบบที่เราต้องการเลยมีไหมครับ 자기가 원하는 모양대로 자기 자식이라고 만들 수가 없어요. คือไม่สามารถสร้างลูกในแบบที่ตัวเองต้องการแล้วปั้นออกมาครับ 그래서 막 결혼해가 아기가 태어나면 막 부모가 더 궁금해요. 내 아이가 어떻게 생겼을까? คือตอนแต่งงานเนี่ยพ่อแม่เนี่ยแหละสงสัยที่สุดแล้วลูกเราอยู่ในท้องเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ 그리고 보면 엄마 얼굴도 있고 아빠 얼굴도 있으면 이야, 이렇게 생겼네. แล้วพอมองไปแล้วเห็นโอ๊ยอันนี้เหมือนพ่อเลยอันนี้เหมือนแม่เลยโอ้หน้าตาแบบนี้ก็จะดีใจกัน 때때로는 왜 이래 못생겼어? หรือบางทีมองไปโอ้ทำไมหน้าตาส่วนนี้ไปเหมือนกับคนนั้นแล้วน่าไม่ดีเลยใช่ไหมครับ 부모가 관여할 수 없습니다. แต่พ่อแม่ไม่สามารถปั้นได้ 만약에 สมมุติว่า 부모가 자기 원하는 대로 자식을 만들 수 있다면 พ่อแม่สามารถปั้นลูกได้ตามที่ตัวเองต้องการ 이 세상에는 최고 멋진 사람들밖에 없을 겁니다. ในโลกนี้คงเต็มไปด้วยคนหล่อคนสวยและคนดีๆทั้งนั้นแล้ว 키도 크고 ตัวสูงทั้งนั้น 예, 막 진짜 운동도 แล้วก็ 잘하고 เป็นคนมีแรงเยอะแบบออกกำลังกายเก่ง 달리기는 정말 그 표범처럼 แล้วแบบ 빠르고 วิ่งยิ่งกว่าเสือชีต้า 힘은 코끼리처럼 หรือว่า 세고 แรงเยอะเท่าช้าง 물에서는 돌고래처럼 수영 잘하고 หรืออยู่ในน้ำก็ว่ายน้ำเหมือนปลาโลมา
그리고 날개까지 하나 달아가지고 하늘도 날고 แล้วถ้าเป็นเราก็คงจะติดปีกให้เขาด้วยใช่ไหมครับให้บินบนท้องฟ้าได้ 그러면 사람이 아니고 난 괴물이겠죠. นั่นคงไม่ใช่คนแล้วล่ะครับเรียกสัตว์ประหลาดได้เลย 아마 내가 할 수만 있다면 최고 멋진 사람으로 자기 아들을 만들지 คือถ้า 않겠습니까? เป็นไปได้คนเราก็คงอยากปั้นลูกให้ดีที่สุดแหละครับ 그러나 부모는 자식을 낳은 분이지 만든 분은 แต่พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดไม่ใช่ผู้ปั้นเขา 여러분 자식이 연약한 모습으로 부족한 모습으로 태어난 것도 너무 안쓰러운데 ลูกที่เกิดมาอาจจะบกพร่องดูไม่ดีเราก็สงสารเขาแล้ว 그것 때문에 어려워하고 힘들어하는 모습을 보면 부모님 마음이 얼마나 แต่ 아프겠습니까? เพราะอย่างนั้นเนี่ยเห็นสภาพที่ดูลำบากดูทุกข์ทรมานพ่อแม่ก็ยิ่งปวดร้าว 얼마나 미안한 마음을 또 가지지 พ่อแม่จะยิ่ง 않겠습니까? รู้สึกผิดขนาดไหนครับ 그런 부모님에게 부모님을 탓하고 원망하는 것은 옳지 แล้ว 않습니다. การที่ลูกคนหนึ่งจะไปบ่นต่อว่าพ่อแม่แบบนั้นจริงๆแล้วไม่ถูกต้อง 제가 쭉 하나님의 섭리와 뜻과 구원받아야 되는 부분을 쭉 교제를 했어요. ผมก็เลยนั่งคุยนั่งสามัคคีทำกับเขาว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือจุดมุ่งหมายพระเจ้าคืออะไรแล้วทำไมต้องได้รับความรอด 그리고 이제 제가 돌아오면서 그런 생각이 ห 들었어요. ลังจากที่ผมเดินทางออกมาจากตรงนั้นผมก็คิด 그래 육신의 부모는 자식을 자기 마음대로 할 수 없다 하지만 ใช่ถ้าเป็นพ่อแม่ฝ่ายเนื้อหนังมันทำอะไรตามใจตามต้องการไม่ได้ 하나님은 모든 걸 하실 수 있는 하나님이신데 แต่ถ้าเป็นพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำทุกอย่างได้ 왜 하나님은 좀 우리를 그렇게 좀 멋지게 안 만드셨지? แล้วทำไมพระเจ้าเนี่ยจึงไม่ได้สร้างเรามาให้เจ๋งให้มันดีขนาดนั้น 하나님은 그렇게 하실 수 있는 능력이 있으신데 ทั้งที่พระเจ้าก็มีฤทธิ์เดชพอที่จะทำอย่างนั้นนี่นะ 왜 우리 인간을 이렇게 연약하고 못나고 부족하게 만드셨지? แล้วทำไมถึงได้สร้างมนุษย์เราให้มีความบกพร่องมีความอ่อนแอขาดแคลนมาก 그래서 사람들은 자꾸 막 그런 우리 부족한 모습 때문에 원망할 때가 많아요. ๆบ่อยครั้งที่คนก็จะมีคำบ่นเพราะความอ่อนแอหรือความบกพร่องตัวเอง 물론 자신도 탓하고 แน่นอนว่าโทษตัวเองด้วย 부모님도 탓하고 แล้วก็โทษพ่อแม่ด้วย 또 이런 내 앞에 주어진 세상이나 형편도 원망하고 탓하고 แล้วก็มีคำบ่นแล้วไม่พอใจกับโลกนี้ด้วยครับ 하나님은 능력이 있으신데 ทั้งที่พระเจ้ามีฤทธิ์เดชนี่นะ 좀 우리를 뭐 아주 멋지게 완벽하게 왜 만드시지 않으셨을까? ทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้มันเท่ให้มันสมบูรณ์แบบไปเลยล่ะ 저도 제 못난 것 때문에 막 굉장히 자책이 될 때도 ผมเองหลายครั้งเห็นสภาพตัวเองที่น่าเกลียดเนี่ยผมก็กล่าวโทษตัวเองหลายครั้ง 막 내 자신을 탓할 때도 많았고 หลายครั้งที่โทษตัวเองครับ 또 막 무엇인가 막 어떤 원망스러운 어떤 이런 마음을 가지고 살 때가 많았어요. บ่อยครั้งที่มีใจที่บ่นต่อสิ่งรอบตัวเยอะแยะมากมาย 그런데 제가 하나님의 마음을 알고 난 뒤에 แต่ตั้งแต่หลังจากที่ผมได้รู้จักใจของพระเจ้า 또 하나님의 섭리와 뜻을 알고 난 뒤에 หลังจากที่ได้รู้ถึงพระประสงค์และพระทัยของพระเจ้า 제 마음이 바뀌었어요. ใจผมมันเริ่มเปลี่ยนครับ 여러분 우리가 아담 안에서 우리가 이제 첫 사람 하나님 아담을 만드셨는데 ทุกท่านครับพระเจ้าได้สร้างมนุษย์คนแรกคืออาดัมขึ้นมา 그리고 우리는 아담의 자손인데 แล้วพวกเราเนี่ยเป็นลูกหลานของอาดัม 여러분 처음에 하나님이 아담을 만드셨을 때 연약한 모습이에요. ตอนแรกที่พระเจ้าสร้างอาดัมขึ้นมาก็เป็นสภาพที่อ่อนแอครับ 얼마든지 뱀에게 속을 수도 있고 สามารถที่จะถูกงูหลอกง่าย 그래서 자기가 하나님이 되려고 하는 욕심이 들어와서 선악을 알게 한 나무실과를 따먹고 죄를 지었어요. ๆมีทั้งความโลภเข้ามาว่าฉันอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้าอยากกินผลนั้นอยากจะได้แบ่งสำนึกดีและชั่ว 그래서 하나님을 피하여 숨고 ทั้งหลบหนีจากพระเจ้าไปซ่อนตัว 여러분 인간은 참 연약합니다. มนุษย์เราเนี่ยมันอ่อนแอมากครับทุกคน 그런 모습을 보면 모든 게 원망스러워요. เมื่อเห็นสภาพนั้นแล้วทุกอย่างมันน่าบ่นไปหมด 그런 모습을 보면 책임을 하와에게 돌리고 เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็ไปโทษเอวา 또 당신이 만들어준 그 주신 여자가 먹게 함으로 먹었지 อ๋อ 않습니까? ที่ผมกินก็เพราะว่าผู้หญิงที่พระเจ้าให้ผมมาเนี่ยแหละ 또 하나님까지 원망하고 하나님까지 탓하고 ก็ไปบ่นแล้วโทษไปถึงพระเจ้าด้วย 혹시 그런 마음 좀 가져보신 분 ทุกท่านเคย 아니에요? มีใจแบบนี้กันสักนิดหนึ่งไหมครับ 여러분 그 모습만 보면 ถ้า 그래요. เรามองแค่นั้นก็จะจบอย่างนั้น 그
근데 하나님의 뜻과 계획이 뭡니까? แต่พระประสงค์ของพระเจ้าและแผนการของพระเจ้าคืออะไร 창세기 1장에 지어진 아담과 하와는 형편없는 모습이지만 อาดัมกับเอวาที่อยู่ในปฐมกาลมันเป็นสภาพที่ดูอ่อนแอดูไม่มีอะไรเลย 하나님의 계획이 무엇입니까? แต่แผนการของพระเจ้าคืออะไร 하나님은 어떤 마음을 가지고 พระ 계십니까? เจ้าทรงมีพระทัยแบบไหน 에베소서 1장에 보면 ถ้าเราไปดูในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่หนึ่ง 우리 한번 เรา 읽어보겠습니다. ลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 에베소서 1장 เอเฟซัสบทที่หนึ่งครับ 1장 3절 บทที่หนึ่งข้อที่สามนะครับ 찬송하리로다 하나님 곧 우리 주 예수 그리스도의 아버지께서 그리스도 안에서 하늘에 속한 모든 신령한 복으로 우리에게 복 주시되 สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการ ในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ 하나님이 그리스도 안에서 บอกว่าพระเจ้าในพระคริสต์ครับ 하늘에 속한 신령한 복으로 우리를 복 주실 것을 พระ 계획했습니다. เจ้าทรงวางแผนที่จะประทานพรฝ่ายวิญญาณในสวรรคสถานโดยพระเยซูคริสต์ 하나님이 준비한 복입니다. มันเป็นพรที่พระเจ้าเตรียมไว้นั่นเอง 신령한 복입니다. เป็นพรฝ่ายพระวิญญาณ 자, 4절 ในข้อที่สี่ครับ 곧 창세전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 우리로 사랑 안에서 그 앞에 거룩하고 흠이 없게 하시려고 ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ 우리를 거룩하고 흠이 없게 만드실 계획을 คือ 가지셨어요. มีแผนการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่มีตำหนิแล้วก็ได้สมบูรณ์ในพระองค์นี่ 그리스도 안에서 คือในพระคริสต์ 예수 그리스도의 은혜로 โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์ 우리가 거룩하고 흠이 없는 사람으로 우리를 만드실 계획을 พระองค์วา 가지셨어요. งแผนจะสร้างพวกเราให้บริสุทธิ์และปราศจากตำหนินั่นเอง 5절 ข้อที่ห้าครับ 그 기쁘신 뜻대로 우리를 애정하사 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨으니 พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์ 예수님을 통해서 하나님 당신의 아들들이 되게 할 것을 하나님은 계획했습니다. คือพระเจ้าได้ทรงวางแผนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับพระคุณก็คือได้เป็นลูกโดยผ่านทางพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ 여러분 이것이 하나님께서 우리를 위하여 가지고 계셨던 계획이에요. นี่คือแผนการที่พระเจ้ามีต่อพวกเราครับ 하나님이 우리를 위한 이런 계획을 가지고 이 모든 일을 시작하신 겁니다. พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีแผนงานกับเราและเริ่มต้นทุกอย่าง 여러분 창세기 1장 하나님의 형상과 모양대로 사람을 만들자 하고 만들었습니다. พระเจ้าเนี่ยได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยให้สร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 그것은 하나님 창조 계획의 시작이고 ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างของพระเจ้า 그게 다가 아니고 แล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น 또 창세기 3장에 뱀에게 속아서 죄를 짓고 하나님을 등지고 ในปฐมกาลบทที่3นั้นถูกงูหลอกแล้วก็หันหลังให้กับพระเจ้า 그것만 보면 ถ้ามองแค่ตรงนั้น 아이 왜 만들려면 똑바로 만들지 왜 이래 연약하게 만들었어요. ก็อาจจะคิดว่าโอ๊ยทำไมสร้างเรามาก็สร้างให้มันสมบูรณ์สิทำไมสร้างอ่อนแอจังเลย 선악과는 왜 만들고 ทำไมต้องสร้างผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 또 뱀은 또 왜 แล้วทำไมต้อง 만들어가지고 สร้างงูขึ้นมาล่ะ 예? ทำไม 왜 만들어가지고 이렇게 또 죄짓게 만들었어요. โอ้พระเจ้าก็สร้างขึ้นมาทำไมล่ะให้เรามาทำบาปแบบนี้ 전부 다른 사람들 원망, 판단, 불평 เราก็จะบ่นตัดสินแล้วก็มีแต่ความไม่พอใจเรื่อย 자기 눈에 보이는 형편만 보면 모든 게 원망스럽고 불평스럽고 ๆถ้ามองสถานการณ์ที่เราเห็นด้วยตาของเราทุกอย่างมันก็เป็นคำบ่นแล้วไม่พอใจหมดเลยครับ 그러나 진짜 하나님이
가지신 창조의 계획은 แต่แผนการสร้างของพระเจ้าจริงๆแล้วก็คือ 창세기 1장과 3장은 하나님의 계획의 시작일 뿐이고 ปฐมกาลบทที่1หรือบทที่3เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของแผนการพระเจ้าเท่านั้น 하나님은 예수 그리스도를 준비하셨어. แต่พระเจ้าได้เตรียมพระเยซูคริสต์เอาไว้ 하나님의 아들 예수님이 우리를 위해서 오셨고 พระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ได้ทรงมาเพื่อเรา 우리가 범한 우리의 모든 죄를 대신 짊어지게 하셨어. แล้วก็ได้ทรงแบกความบาปแทนพวกเราทั้งหมด 요한 1서 3장 5절에 ในพระคำหนึ่งยอห์นบทที่3ข้อที่5 그가 우리 죄를 없이 하려고 나타내신 바 된 것을 너희가 안 하니 그에게는 죄가 없느니라. บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงปรากฏครับเพื่อที่จะกำจัดบาปของเราให้หมดไปพระองค์ไม่ได้มีบาปเลย 예수님 우리 죄를 없이 하려고 오신 분입니다. พระเยซูเป็นผู้ที่มาเพื่อทำให้เราเนี่ยไม่มี 우리를 บาปหมดไป 죄에서 구원하기 위해서 오신 분입니다. เป็นผู้ที่มาเพื่อที่จะช่วยกู้เราจากความบาป 그 예수님이 오셔서 พระเยซูพระองค์นั้นได้มา 우리의 모든 죄를 짊어지셨습니다. แล้วก็ได้แบกรับความบาปของเราทั้งหมดครับ 우리가 지은 인류가 지은 모든 죄를 짊어지셨습니다. ได้แบกรับความบาปที่เราเนี่ยทำแล้วรวมทั้งมนุษย์โลกนี้ทั้งหมด 그것을 요한복음 1장 29절에는 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다 그렇게 말했어요. ซึ่งในพระคำยอห์นบทที่1ข้อที่29ก็เลยได้บอกว่าจงดูพระเมสสโปรดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 이 세상 죄를 예수님이 다 짊어지셨어요. พระเยซูได้ทรงแบกบาปของโลกนี้ไปทั้งหมดครับ 이 세상 죄라고 하는 것은 ที่เรียกว่าโลกครับ 첫사람 아담부터 아담의 생명을 받고 태어난 모든 인간의 죄를 말합니다. คือหมายถึงมนุษย์คนแรกคืออาดัมจนถึงลูกหลานทั้งหมดก็คือคนบนโลกนี้ทั้งหมดนั่นเอง 예수님이 그 모든 사람의 죄를 대신 짊어지셨습니다. พระเยซูได้ทรงยอมแบกความบาปของคนทั้งหมดครับ 그래서 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. แล้วก็พูดว่าจงดูพระเมสสโปรดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 예수님이 인류의 죄, 세상 죄를 다 짊어지셨습니다. พระเยซูได้แบกความบาปของโลกทั้งหมดกับมวลม 그리고 นุษย์ 십자가로 가셨고 แล้วก็ได้ไปที่ไม้กางเขน 십자가에서 그 죄에 대한 심판을 받으셨어요. แล้วก็ได้ถูกพิพากษาในเรื่องความบาปนั้นบนไม้กางเขน 그 죄에 대한 형벌을 ซึ่ง 받으셨습니다. ได้ถูกลงโทษเพื่อความบาปนั้นนั่นเอง 예수님이 피 흘려 죽으심으로 ด้วยการตายของพระเยซูคริสต์ 짊어지신 죄의 값을 완벽하게 다 치루셨습니다. ก็ได้ทรงแบกค่าของความบาปนั้นทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบ 야, 예수님이 마지막으로 죽으시면서 하신 ตอน 말씀이 พระเยซูสิ้นพระชนม์ในช่วงสุดท้ายได้บอกเป็นคำสุดท้าย 다 이루었다. ว่าสำเร็จแล้ว 짊어지신 죄의 값을 다 치루었다. ได้จ่ายค่าความบาปที่ได้แบกทั้งหมดจบแล้ว 다 치루었다. ได้ไถ่ทั้งหมดแล้ว 여러분 예수님이 우리 죄값을 ทุก 치루셨습니다. ท่านครับพระเยซูได้ลบล้างความบาปของเรา 그래서 예수님이 이루어 놓으신 대속의 은혜가 완벽하게 우리 죄값을 치루었어요. คือพระโลหิตของพระเยซูที่ได้ทำพิธีเอาไถ่บาปเอาไว้เนี่ยได้ลบล้างความบาปอย่างสมบูรณ์แบบ 여러분 예수님의 대속의 공로로 ทุกท่านครับโดยความช่วยเหลือคือด้วยการทำงานของพระเยซูที่ยอมเสียสละเพื่อเรา 우리가 값 없이 의롭담을 얻은 겁니다. พวกเราจึงได้เป็นคนชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่านะ 예수님의 십자가의 대속이 โดยบนไม้กางเขนนั้น 우리의 모든 죄값을 다 치루고 พระเยซูได้จ่ายค่าความบาปของเราทั้งหมดครับ 이제 더 이상 하나님 앞에 우리 죄가 남아 있지 않도록 하신 겁니다. เราจึงไม่มีบาปที่เหลืออยู่ต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้าทรงทำไว้อย่างนั้น 그래서 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨다. แล้วก็ได้บอกว่าให้ได้เป็นลูกของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도로 말미암아 우리를 거룩하고 흠이 없게 하셨다. ได้ทำให้พวกเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วปราศจากตำหนิโดยผ่านพระเยซู 이것이
하나님이 우리를 위해서 계획한 거예요. นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงวางแผนเพื่อเรา 그래서 ครับ 예수님이 이루는 놓으신 이 은혜를 믿기만 하면 우리는 이제 값없이 의롭게 되는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นเพียงแค่เราได้เชื่อในสิ่งที่พระเยซูได้ทำเอาไว้ เราก็กลายเป็นคนชอบทำโดยไม่คิดมูลค่านั่นเอง 예수님이 이루어 놓으신 은혜를 믿을 때 그것이 값없이 그 예수님의 대속의 모든 은혜가 내 것이 되는 겁니다. คือเมื่อตอนที่เราเชื่อในสิ่งที่พระเยซูได้ทำเอาไว้โดยไม่คิดมูลค่า ตอนนั้นสิ่งที่ฟรีเนี่ยมันถึงจะกลายเป็นของเราครับ 여러분 그래서 예수님을 통해서 우리가 의롭게 됐을 때 แล้วเมื่อวันหนึ่งตอนที่เราได้กลายเป็นคนชอบทำโดยพระเยซู 예수님의 대속은 내가 태어나서 오늘까지뿐만 아니고 การล้างบาปของพระเยซูเนี่ยไม่ใช่ตั้งแต่ตอนเราเกิดจนถึงวันนี้ 내가 죽을 때까지 แต่จนวันที่เราตาย 아담으로부터 이 인류의 죄가 다 끝날 때 세상 끝날 때까지 이것이 세상 ที่จริง 죄인데 แล้วก็คือตั้งแต่อาดัมตอนแรกสุดจนถึงคนสุดท้ายบนโลกนี้นี่คือบาปของโลกครับ 이 죄를 다 사하신 겁니다. แล้วพระองค์ก็ได้ลบล้างความบาปนี้ทั้งหมดครับ 내 개인적으로는 내가 태어나서 오늘까지뿐만 아니라 죽을 때까지 내 모든 죄값을 다 치러 주신 겁니다. โดยส่วนตัวเราเองก็ไม่ใช่แค่ตั้งแต่เราเกิดจนถึงตรงนี้ แต่ว่าความบาปทั้งหมดของเรานั่นเอง 그리고 하나님이 이제 너 의롭다. และพระเจ้าก็ได้บอกกับเราว่าเธอชอบธรรมนะ 너 깨끗해. เธอสะอาดนะ 너 거룩해. เธอบริสุทธิ์นะ 너 온전해. เธอสมบูรณ์นะ 예수님이 다 이루어 놓으신 것을 믿음으로 우리가 의롭게 되는 พ 겁니다. วกเราเนี่ยกลายเป็นคนชอบธรรมโดยสิ่งที่พระเยซูได้ทำเอาไว้เสร็จสิ้นให้เรานั่นเอง 여러분 아담을 만드셨을 때 범죄하기 전에는 죄가 없었죠. ตอนที่พระเจ้าสร้างอาดัมตอนแรกก่อนที่เขาจะทำบาปตอนนั้นยังไม่มีบาปนะครับ 여러분 범죄하기 전에 아담과 하와가 죄가 없을 때하고 คือตอนก่อนที่พวกเขาจะทำบาปคืออาดัมเอวาตอนนั้นยังไม่มีบาป 예수님의 대속의 은혜를 통해서 의롭게 되는 것하고는 다릅니다. กับความชอบธรรมที่ได้มาหลังจากที่พระเยซูได้ไถ่บาปให้อันเนี้ยมันแตกต่างกันครับ 아담과 하와가 범죄하기 전에는 죄가 없었지만 คือถ้าเป็นอาดัมเอวาก่อนจะทำบาปเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ไม่มีบาปนะครับ 얼마든지 죄를 지을 수 있고 แต่เป็นสภาพที่จะไปทำบาปเมื่อไหร่แล้วมีบาปเมื่อไหร่ก็ได้ 잘못될 수 있고 ก็คือมันอาจจะพลาดได้ 하나님을 등질 수 있고 อาจจะหันหลังให้พระเจ้าก็ได้ 하나님과 원수된 แล้ว 자 กลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าได้ 마귀와 하나가 되고 แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับมารซาตาน 여러분 그것 자체를 보면 너무 불행합니다. มองแบบนั้นแล้วจริงๆน่าสงสารมากครับ 근데 하나님이 계획하신 แต่ 것처럼 เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงวางแผนไว้ 하나님이 준비하신 예수 그리스도의 은혜로 의롭게 된 이 의는 ถ้าเป็นความชอบธรรมที่เรามีแบบที่พระเยซูเนี่ยได้ทรงไถ่เป็นพระเครื่องบูชาของพระเจ้าอันเนี้ย 우리 행위에 의해서 그 의가 깨어지지 않습니다. มันเป็นความชอบธรรมที่มันไม่แตกสลายด้วยความดีความไม่ดีของเรา 그 의는 영원한 의입니다. มันเป็นความชอบธรรมที่มันอยู่ตลอดไป 우리의 행위, 우리의 조건에 의해서 그 의는 변하지 ความ 않습니다. ชอบธรรมนั้นมันไม่ได้ขึ้นลงเปลี่ยนไปตามที่เราทำหรือตามเงื่อนไขของเรา 영원히 우리 죄를 속죄하신 예수님의 공로를 믿음으로 깨끗함을 얻은 사람은 แต่เป็นคนที่ได้รับความชอบธรรมได้รับการไถ่บาปโดยการไถ่ของพระเยซูคริสต์เป็นนิรันดร์ครับ 획기적으로 또 연약함이 나타나고 부족함이 나타날 수 있지만 หมายความว่าต่อไปอาจจะมีความบกพร่องความอ่อนแอมีความผิดพลาดเกิดขึ้น 죄인은 될 수가 없는 แต่ 겁니다. ไม่สามารถที่จะเป็นคนบาปได้นั่นเอง 아멘. อาเมน 내 행위에 의해서 의와 거룩함이 깨뜨려지지가 않습니다. คือหมายความว่าความชอบธรรมนี้มันไม่ถูกทำลายด้วยการกระทำของเรา 여러분 이게 너무 신비한 แล้ว 거예요. เนี่ยคือความชอบธรรมที่น่าอัศจรรย์มากครับ 가끔 한 번씩 한국에서도 이 한국에 뷔페 식당이 있어요. บางครั้งเนี่ยผมก็คือที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีร้านอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ 뷔페 식당은 뭐냐면 ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์คือยังไง 그 이제 값 거기에 그 주어진 음식 식당 값을 딱 지불하면 คือถ้าเราจ่ายค่าอาหารของคอร์สของเขาที่เป็นร้านอาหารนั้น
그 식당 안에 있는 음식을 마음대로 먹을 수 있어요. เราก็จะสามารถกินอาหารที่อยู่ในร้านเนี้ยได้ตามใจชอบเท่าไหร่ก็ได้ 식당에 음식 종류가 많은데 ในร้านอาหารนั้นก็จะมีอาหารกับข้าวเยอะแยะมากมายหลากหลาย 아시죠? เคยไปกันใช่ไหมครับ 그런 식당에 가면 더 먹게 돼요. แต่แล้วถ้าเราเข้าร้านแบบเนี้ยเราจะกินเยอะกว่าปกติ 그 더 먹을 수밖에 없어요. มันได้แต่กินเยอะกว่าปกติครับ 그래서 야 이것도 맛있게 보이네. โอ้อันนี้ก็อร่อยเนาะ 야 이것도 되게 맛있게. เฮ้ยอันนี้ก็น่าอร่อยเนาะ 그래가 막 보면 뭐 과일 종류도 있고 ก็หยิบกันไปเห็นผลไม้หลายชนิดอีก 뭐 좀 여러 나라 뭐 음식들이 많이 มี 있어요. อาหารจากประเทศโน้นประเทศนี้วางอีกเยอะแยะเลย 그거를 뭐 한 번만 먹는 게 아니고 두 번, 세 번. แล้วก็ไม่ได้ตักแค่รอบเดียวด้วยตัก2 รอบ 3 รอบ 어떤 분은 뷔페 식당에 처음 갔는데 มีบางคนไปร้านบุฟเฟ่ต์ครั้งแรก 음식이 너무 많은 거예요. เขาก็แบบโอ้โหอาหารเยอะมาก 여러 번 먹어도 된다는 걸 แต่ 몰라가지고 ไม่รู้ว่ากินได้หลายรอบ 야, 이 음식이 있는데 ก็คิดว่าโอ้โหอาหารเยอะมาก 접시에 담아와서 먹으면 된다 แต่ 하니까 ได้ยินแค่ว่าอ๋อให้ใส่ตักใส่จานเท่าไหร่ก็ได้แล้วกิน 딱 한 번만 담아와야 ก็เลย 되는 คิด 줄 ว่าต้อง 알아요. ตักใส่จานให้พร้อม1 รอบเท่านั้น 야, 이것도 먹고 싶고 โอ้ 저것도 อยากกินอันนี้ด้วยอันโน้นด้วย 야, 이것도 처음 เฮ้ย 보네. อันนี้ก็ของใหม่ 그래가 접시에 이만큼 담아 ก็เลยตักแบบพูนจานแบบนูนมาก 한 번밖에 못 먹는 줄 알고. เพราะเขาคิดว่ากินได้แค่ครั้งเดียว 근데 뷔페 식당은 그렇지 않아요. ร้านบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่แบบนั้นครับ 몇 번을 가든 ร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คือสามารถไปได้หลายรอบ 어떤 음식 종류든 ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดไหน 내가 먹고 싶은 대로 ก็อยู่ที่ 얼마든지 เราอยาก 먹고. กินอะไรเราก็เลือกกินจากตรงนั้น 다 먹어도 돼. อ๋อกินได้หมดเลย 다 먹지 못하고 แต่ก็กินไม่หมดกันใช่ไหมครับ 아마 배가 고장이 나겠죠. เพราะว่ากระเพาะเราไม่พออาจจะเสียได้นะครับ 한국에서 내가 집회 강사로 갔을 때인데 ครั้งหนึ่งผมไปงานอบรมเป็นผู้คนนำงานอบรมที่เกาหลี 케냐, 우간다 학생들이 한국에 교육받으러 왔어요. ก็มีนักศึกษาจากเคนยาอูกันดาเนี่ยมาที่เกาหลีมาฝึกอบรม 그 케냐 정부, 우간다 정부에서 학생들을 뽑아서 우리 IYF에 교육을 부탁했어요. คือรัฐบาลเคนยากับอูกันดาเนี่ยเขาคัดเลือกเด็กแล้วส่งมาให้ IYF แล้วให้พวกเราดูแล 한 달 동안 학생들이 한국에서 교육을 받았어요. เป็นคอร์ส1 เดือนครับพวกเขาก็มาฝึกอยู่ที่เกาหลี 근데 이제 그때 이제 마지막으로 한국 이제서 출국하기 전날인데 แล้วตอนนั้นเป็นช่วงก่อนที่จะบินแล้ว 한 장로님이 ก็มีผู้ปกครองท่านหนึ่ง 우리 학생들 너무 한 달 동안 참 이렇게 잘 지냈는데 ก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์นักเรียนเราเนี่ยเขาอยู่กันดีมากเลย1 เดือนที่ผ่านมา 학생들 전체를 식사 초대를 했어요. อาจารย์ผมอยากเชิญนักศึกษาทั้งหมดเนี้ยไปทานอาหารด้วยกัน 뷔페 식당이에요. ก็ไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์นั่นเอง 그 식당이 아마 한 이 예배당 정도 되는 ร้าน 거예요. อาหารนั้นบุฟเฟ่ต์เนี่ยน่าจะใหญ่กว่าห้องนี้ครับ 제가 한국에 봐서도 뷔페 식당 중에 정말 큰 뷔페 식당이었어요. ซึ่งถ้ามองจากในมุมมองร้านอาหารเกาหลีเองก็ถือว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ขนาดใหญ่เหมือนกัน 그러니까 음식 종류가 쫙 있어요. ก็มีอาหารหลากชนิดมากๆครับ 그 우간다 케냐 학생들이 와서 보고는 눈이 깜짝 놀랐어요. พวกนักศึกษาอูกันดาเคนยาเห็นแล้วก็โอ้โหตาโตตกใจมาก 아마 난생 처음 보는 걸 것 같아요. ก็เหมือนทำท่าทีว่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรก 눈이 동그래요. ตาเขาโตมากเลยครับ 그 지도하는 그 목사님께 물었어요. เขาก็ถามกับอาจารย์ที่มานำมา 목사님, อาจารย์ 이 음식 우리가 다 먹어야 돼요. อาหารพวกเนี้ยเราต้องกินให้หมดเลยเหรอ 너무 엉뚱한 질문을 เป็น 해가지고 คำถามที่มันไม่เข้าเรื่องเลยใช่ไหมครับ 그 목사님이 다 먹어야 돼. อาจารย์ก็เลยพูดเล่นๆไปว่าต้องกินให้หมดเลย 너무 많은데 ก็เลยบอกว่าโอ้เยอะเกินไปอาจารย์ 다 먹어. อาจารย์บอกกินให้หมดเลย 얼마나 맛있게 먹는지 เขาก็กินกันอย่างอร่อยมากครับ 너무 하여튼 그 맛있게 วัน 먹었어요. นั้นกินกันแบบโหเยอะอร่อยมากครับ 그 학생이 그러더라고요. แล้วนักศึกษาก็เขาบอกว่า 목사님, อาจารย์ 한국 사람들은 คนเกาหลีเนี่ย 불평할 일이 없겠어요. ขอบ่นนิดนึง 도로도 너무 깨끗하고 คือถนนเนี่ยมันก็ดีสวยมากสะอาด
집도 너무 좋고 บ้านเนี่ยก็โอ้ดีมากเลย 음식도 너무 맛있고 อาหารเนี่ยก็อร่อยมากเลย 한국 사람들은 불평할 일이 없겠어요. โอ้ยคนเกาหลีเนี่ยไม่มีอะไรให้น่าบ่นเลยสักอย่าง 과연 그럴까요? จริงหรือเปล่าครับ 불평이 더 많아. มีคำบ่นเยอะกว่าคนของเขาอีก 여러분 뭐 환경이 좋다고 해서 คือ 불평 없는 게 สภาพแวดล้อ 아니에요. มดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าบ่นน้อยลงนะครับ 근데 그 뷔페 식당에는 요금을 한 번 딱 내면 พวกร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เหล่านี้เราจ่ายค่าอาหารแค่รอบเดียวครั้งเดียว 횟수에 제한 없이 มันไม่ได้มีกำหนดว่ากี่ครั้ง 먹고 싶은 음식은 다 먹어도 돼. สามารถกินอาหารตามใจชอบได้ทุกอย่างครับ 왜 정해져 있는 그 음식값 딱 한 번 1인당 얼마 지불하면은 그 제한이 없어요. เขาก็แค่กำหนดให้เราหัวละเท่าไรก็ว่าไปเราก็จ่ายแล้วเราก็กินได้เต็มที่ 예수님의 대속의 은혜는 ซึ่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์หรือพระคุณของพระเยซู 우리가 태어나서 오늘까지뿐만 아니고 죽을 때까지 우리의 모든 죄값이 다 지불된 คือการชำระความบาปของเราทั้งหมดไม่ใช่แค่ตั้งแต่เกิดจนตอนนี้ แต่เกิดจนตอนนี้แล้วไปจนถึงอนาคตจนกว่าเราจะตายทั้งหมดนั่นเอง 이전에 지은 죄도 บาปที่เคยทำตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา 또 지금 내 삶 속에 나타나는 부족함과 허물도 หรือไม่ว่าจะเป็นความบกพร่องและความขาดแคลนที่เกิดขึ้นในชีวิตเราณปัจจุบัน 또 นี้ 앞으로 우리가 삶 속에 어떤 허물과 연약함이 หรือ 나타나고 อาจจะมีความบกพร่องอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในอนาคต 그것도 오늘까지만 아니라 죽을 때까지 ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่จนถึงตรงนั้นแต่จนวันเราตาย 우리의 모든 죄의 값을 다 치르셨어요. พระองค์ทรงจ่ายค่าความบาปให้กับเราทั้งหมดเลยนั่นเอง 그리고 하나님이 의롭다, แล้วพระเจ้าก็บอกกับเราว่าชอบธรรมนะ 깨끗하다. เธอสะอาดนะ 야, 하나님이 이런 예수님의 은혜를 준비해 놓으셨어요. โอ้พระเจ้าได้ทรงเตรียมพระคุณของพระเยซูคริสต์ไว้แบบนี้ 그 은혜를 믿음으로 의롭게 된 사람은 คนที่ได้กลายเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อโดยพระคุณนั้น 그의 행위의 조건과 상관없이 ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำหรือเงื่อนไขพวกนี้ 예수님이 해놓으신 대속의 그 은혜로 영원히 의로운 겁니다. แต่จะเป็นคนที่ชอบธรรมตลอดไปชั่วนิรันดร์โดยสิ่งที่พระเยซูได้ทำไว้แล้วนั่นเอง 예수 그리스도의 은혜로 영원히 거룩하게 된 คื 겁니다. อกลายเป็นคนบริสุทธิ์โดยสิ่งที่พระเยซูได้ทำไว้แล้วนั่นเอง 결코 정죄함이 없는 사람이 된 겁니다. กลายเป็นคนที่ไม่ถูกกล่าวโทษไม่สามารถที่จะลงโทษได้อีกต่อไป 하나님은 이런 예수 그리스도의 은혜를 พระ 준비하셨어요. เจ้าได้ทรงเตรียมพระคุณของพระเยซูคริสต์ไว้แบบนี้นั่นเอง 여러분 그리고 예수 그리스도의 이 은혜를 믿음으로 깨끗함을 얻으면 และทุกท่านครับเมื่อตอนที่เราได้รับพระเยซูคริสต์พระคุณนี้เข้ามาทำให้เราสะอาด 영원히 의롭게 됐을 뿐만 아니라 ก็ไม่เพียงแต่เรากลายเป็นคนที่บริสุทธิ์ตลอดไปเท่านั้น 또 영원히 거룩하고 온전케 됐을 뿐만 아니라 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เป็นคนสมบูรณ์หรือชอบธรรมตลอดไป 우리 마음 중심에서 하나님 감사합니다. แต่มีใจที่รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าจากท่ามกลางใจเรา 나는 형편없는 자인데 พระเจ้าผมเป็นคนที่บกพร่องมาก 나로서는 안 되는 ๆ 자인데 เป็นคนที่ด้วยตัวผมเองมันไม่ได้เรื่องเลย 하나님이 나를 위해서 이 은혜를 준비하셨네. แต่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมพระคุณนี้เพื่อฉันนี่ 이거 하나님의 은혜입니다. อ๋อนั่นเป็นพระคุณของพระเจ้า 하나님 감사합니다. โอ้ขอบคุณพระเจ้า 예수님 감사합니다. โอ้ขอบคุณพระเยซู 은혜 입은 것도 너무 감사하지만 ก็รู้สึกขอบคุณครับกับการที่ได้รับพระคุณครับ 마음 중심에서부터 하나님께 감사드리고 แต่ว่ารู้สึกขอบคุณตั้งแต่ตรงท่ามกลางลึกๆในใจออกมาแล้ว 마음 중심에서부터 하나님을 높이고 แล้วก็สามารถยกย่องพระเยซูจากใจลึก 정말 하나님을 찬양하게 ๆ 되는 แล้วก็ได้แต่แสวงหาพระเจ้า 그래서 우리 죄도 사해질 뿐만 아니라 ซึ่งไม่เพียงแต่ลบล้างความบาปเราเท่านั้น 우리 마음에서부터 하나님께 감사드리고 แต่จะต้องขอบคุณกับพระเจ้าจากใจ 정말 ของ 이런 เรา 은혜를 베푸신 하나님을 기뻐하고 ก็ทำให้พระเจ้าผู้ทรงให้พระคุณกับเรานั้นดี 이제 ใจ 부족하지만
하나님 기뻐하시는 뜻을 따라 살 수 있는 그 마음을 주시는 거예요. ซึ่ง 하나님. แม้เราจะบกพร่องแต่พระเจ้าก็ให้ใจเพื่อให้เราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ 저는 그게 너무 기뻤습니다. สำหรับผมแล้วนั่นเป็นสิ่งที่น่าดีใจมากๆตอน 너무 นี้ 감사했어요. แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 신앙은 การใช้ชีวิตฝ่ายจิต 우리가 하나님을 위해서 뭘 하는 게 มัน 아니라 ไม่ใช่เราทำอะไรบางอย่างเพื่อพระเจ้าครับ 우리를 위해서 하나님이 베푸신 은혜를 입는 겁니다. แต่เราได้รับพระคุณจากพระเจ้าผู้ทรงได้ทรงทำไว้ให้เรา 하나님이 우리를 위해서 베푸신 하나님의 사랑을 먼저 입는 겁니다. คือการได้รับความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้เตรียมไว้ให้กับเรานั่นเอง 여러분 아까 조금 전에 우리 크라시아스 합창단이 노래를 ทุกท่านครับเมื่อ 불렀는데 สักครู่นี้วงประสานเสียงกราเชียสออกมาได้ร้องเพลงให้พวกเราฟัง 그 찬송 내용이 너무 은혜로워요. ซึ่งบทเพลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเนื้อหาเนี่ยมันเป็นพระคุณมาก What a beautiful name. บอกว่า what a beautiful name 정말 아름다운 이름이요. บอกว่าอ๋อชื่อที่งดงามเพียง What a อะไร beautiful name. คือ what a wonderful name 저는 그 가사 내용을 쭉 보면서 너무 ตอนที่ผ 은혜로웠어요. มอ่านเนื้อตรงเนี้ยผมรู้สึกมันเป็นพระคุณมากๆครับ 그 가사 중에 어떤 부분이 있느냐면 ในเนื้อเพลงนี้จะมีบอกว่า 주님은 우리 없는 천국을 원하지 않으셔서 พระเจ้าเนี่ยไม่ต้องการสวรรค์ที่ไม่มีเรา 천국을 가지고 우리에게로 내려오셨다. จึงได้เอาสวรรค์เนี่ยมาหาพวกเราถึงข้างล่างเลย 우리의 죄는 크으나 주님의 사랑은 더 컸습니다. แล้วก็บอกว่าความบาปของเรามันใหญ่ยิ่งนักแต่ความรักของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งกว่า 이제 무엇이 우리를 갈라놓을 수 있겠습니까? แล้วอะไร 하나님? จะมาทำให้เราตัดขาดกับพระเจ้าได้ 야, 우리 없는 천국을 원치 อ๋อ 않으셔서 พระองค์ไม่ต้องการสวรรค์ที่ไม่มีเรา 천국을 가지시고 예수님은 우리에게로 찾아오셨다는 것. พระองค์จึงได้นำเอาแผ่นดินสวรรค์นั้นลงมาหาถึงเรา 정말 우리 한 사람 한 사람을 향하신 하나님의 마음은 너무 큽니다. แล้วจิตใจของพระเจ้าที่มีต่อแต่ละคนเนี่ยมันใหญ่โตมากๆ 여러분 오늘 제가 창세기 그 요셉에 관한 글을 좀 ทุก 읽었는데 ท่านครับวันนี้เราได้อ่านพระคำปฐมกาลเรื่องราวเกี่ยวกับโยเซฟครับ 하나님 요셉에게 꿈을 พระ 주셨어요. เจ้าเนี่ยได้ให้ความฝันกับโยเซฟ 그 총리가 되고 치리자가 되는 하나님의 약속을 주셨어요. เป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าจะได้เป็นผู้ปกครองนั่นเองครับ 근데 그런 하나님의 약속을 받고 요셉은 기뻐서 막 이야기했는데 คือเมื่อตอนที่ได้รับคำสัญญาจากพระเจ้าเนี่ยโยเซฟเขาก็ดีใจจึงไปบอกกับคนโน้นคนนี้เต็มไปหม 아 ด 형들은 요셉을 미워했어요. แต่พวกพี่ชายเนี่ยก็เกลียดโยเซฟ 그러니까 그걸 시기하고 질투하고 คือรู้สึกอิจฉาดิ 요셉이 총리가 되면 얼마나 좋아요. โอ้โยเซฟกลายเป็นผู้ปกครองมันดีขนาดไหนครับ 야 요셉아 네가 총리가 된다고? โอ้โยเซฟเธอได้เป็นผู้ปกครองเหรอ 하나님이 그런 약속을 주셨다고? เฮ้ยบอกว่าพระเจ้าเนี่ยให้เธอเป็นสัญญา 야 요셉아 축하한다. โอ้โยเซฟยินดีด้วย 야 너 총리 됐다고 해서 형 무시 안 할 거지? โอ้ยในอนาคตถ้าเธอได้เป็นผู้ปกครองนะเธออย่าวางมาดแล้วมาดูถูกเรานะ 너 총리 되면 형 좀 많이 생각해줘. ถ้าเธอเป็นผู้ปกครองแล้วก็คิดเผื่อเราบ้างนะ 형 당연하죠. โอ้ยพี่มันแน่นอนอยู่ 아 แล้ว 내가 형님 아유 위에 형님들 더 잘 모셔야죠. โอ้ยพวกเราผมเองก็ต้องดูแลพี่เป็นอย่างดีอยู่แล้ว 여러분 얼마나 좋아요. ถ้าเป็นแบบนี้จะดีขนาดไหนครับ 근데 형들은 요셉을 미워하더라. แต่ว่าพวกพี่เนี่ยกลับเกลียดโยเซฟ 그리고 요셉이 아버지 명을 쫓아서 형들을 찾아갔는데 แล้วเมื่อตอนที่โยเซฟเนี่ยไปหาพวกพี่ตามคำสั่งของพ่อ 요셉을 죽이려고 하다가 노예로 팔았어요. พวกพี่ก็คิดที่จะฆ่าโยเซฟแต่สุดท้ายก็ขายไปเป็น 그리고 ทาส 보디발의 집에서 이제 막 종살이 잘했는데 คือเข้าไปอยู่ในบ้านของโปรติฟาแล้วก็ดูแลบ้านเป็นอย่างดี 보디발 아내 때문에 또 감옥에 갔어요. แต่ว่าก็ต้องไปติดคุกเพราะภรรยาของโปรติฟาอีก 감옥에 가서도 얼마나 마음이 아팠겠어요. ไปอยู่ในคุกเนี่ยก็จะปวดร้าวในใจขนาดไหน 그 ครับ 감옥에서 또 술 맡은 관원장 꿈을 해석했는데 복직이 됐어요. เมื่อตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ได้เจอกับพวกพนักงานขนมปังและเหล้าองุ่นแล้วก็ได้แปลความฝันให้จนได้ขึ้นตำแหน่งเดิม 이제 내 사정을 왕께 말해가 내가 이제 석방되지 않을까. ก็คิดว่าเขาจะไปเล่าเรื่องราวของเราให้ฟาโรห์ฟังแล้วเราก็จะปลดปล่อยเป็นอิสระ 깜깜무소식이라. แต่ไม่มีข่าวอะไรเลย
그 요셉을 보면 막 엄청 마음에 상처를 받았겠더라고. ซึ่งโยเซฟก็คงจะได้รับบาดแผลในใจเยอะมากๆครับ 이야, 인간들 믿을 게 하나도 없네. โอ้ยมนุษย์เนี่ยไม่มีใครน่าเชื่อเลยสักคนเดียว 그 형편만 보면 ถ้ามองเพียงแค่สถานการณ์ 마음에 막 악이 받치고 มันก็จะรู้สึกแค้นในใจ 진짜 막 분이 차고 แล้วก็รู้สึกโกรธมาก 아마 그 감옥에서 하는 일은 칼 가는 일밖에 없어. 칼 อยู่ใน 가는. คุกเนี่ยผมว่าสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คงจะมีแต่รับมีดรอแหละครับรับมีด 그 형들 베냐민 빼고 형 10명 คือพวกพี่ครับพวกพี่10 คนยกเว้นเบนยามินที่เป็นน้อง 칼 10개 갈아야 돼. อาจจะต้องแบบรับมีดรอไว้10 เล่ม 그 다음에 보디발의 아내 보디발 마누라. และอีกคนหนึ่งคือภรรยาโปติฟา 네, 나쁜 โอ้ย 여자. ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ไอ้เลวอะไรก็ว่าไปนะครับ 그다음에 술 맡은 가는장. หรือไอ้พนักงานพนักงานน้ำองุ่น 그리고 은혜 입고는 모른 척하고 입 샥 닦아버리고. โอ้ยเราก็อุตส่าห์ช่วยเขาก็ออกไปปุ๊บทำเป็นเหมือนไม่ได้กินปาดปากปุ๊บเช็ดปากเรียบร้อยเงียบเลย 감옥에서 칼 갈아가지고 อาจจะต้องรับมีดในคุกครับ 이제 나오면 칼춤을 ร 춘다. อวันจะออกมาแทงทุกคนเลย 여러분 그 형편만 보면 요셉이 진짜 얼마나 마음이 ทุก 불행해지겠어요. ท่านครับถ้ามองเพียงแค่สถานการณ์เนี่ยใจของโยเซฟจะดูทุกข์ทรมานขนาดไหนครับ 오늘 읽은 성경에서 ในพระคัมภีร์ที่พวกเราได้อ่านในวันนี้ 요셉에게서 그런 마음을 찾아볼 수 있습니까? เราสามารถหาจิตใจแบบนี้จากโยบได้ไหมครับ 오늘 읽은 성경에 보면 요셉에게서 그런 마음을 조금도 찾아볼 수가 없어요. เมื่อตอนที่เราอ่านดูในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่มีจิตใจแบบนั้นอยู่ในโยเซฟสักนิดหนึ่งเลย 당신들이 나를 이곳에 팔았으므로 근심하지 마소서. บอกว่าเพราะว่าพวกพี่เนี่ยขายเรามาที่นี่เนี่ยอย่ากังวลใจเพราะขายเรามาที่นี่ 한탄하지 마소서. อย่าเสียใจไปเลย 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 당신들 안에 앞서 보내셨나이다. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยส่งข้าพเจ้ามาก่อนหน้าพี่เพื่อที่จะช่วยกู้พวกพี่ 나를 팔아먹은 것 때문에 근심하지 마십시오. อย่ามัวแต่ทุกข์เศร้าเสียใจเพราะขายเรา 한탄하지 마십시오. ไม่ต้องไปเสียใจภายหลัง 만민의 생명을 구원하시려고 하나님이 그렇게 하신 พ 겁니다. ระเจ้าเนี่ยแหละเป็นผู้กระทำอย่างนั้นเพื่อที่จะช่วยชีวิตคน 형들을 원망하거나 ไม่ว่าจะบ่น 형들을 미워하거나 หรือจะเกลียดพี่ 조금도 요셉에게 ก็ควรจะมีแต่โยเซฟไม่ได้เก็บเอาไว้ 하나님이 만민의 생명을 구하는 일을 위해서 그렇게 하신 거구나. เขาได้รู้ว่าอ๋อพระเจ้าทรงทำแบบนี้เพื่อที่จะช่วยคนชีวิตคนมากมายทั้งหมด 형님들이 하신 것이 아니구나. อ๋อไม่ใช่พวกพี่ที่ทำแบบนี้ 하나님의 섭리였구나. อ๋อพระเจ้าเป็นผู้ทำแบบนี้ 요셉의 마음에서 형들을 위하고 ในใจของโยเซฟมีใจเพื่อพวกพี่ 하나님이 맡기신 생명의 양식으로 형님들이 진짜 살게 되기를 바라고 แล้วก็มีความหวังให้พวกพี่เนี่ยได้อยู่โดยสิ่งที่เป็นอาหารที่มาจากพระเจ้า 여러분 제가 제 마음을 봐도 ผมเองเมื่อตอนที่มองดูใจผม 내 부족하고 못나고 연약한 것 때문에 막 어려웠습니다. ผมเองก็มีความบกพร่องความอ่อนแอความขาดแคลนแล้วก็รู้สึกลำบากใจเพราะสิ่งนั้น 사람을 탓하고 형편을 탓하고 원망할 때도 많았는데 แล้วหลายครั้งที่โทษคนโน้นคนนี้แล้วก็โทษสถานการณ์ไปหมด 하나님이 준비하신 예수 그리스도의 은혜로 죄 사함을 받고 보니까 แต่หลังจากที่ได้รับการชำระบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงได้จัดเตรียมไว้กับเรา 하나님이 나를 구원하시려고 그러셨구나. ก็ได้รู้ว่าอ๋อพระเจ้าทำแบบนี้เพื่อที่จะช่วยกู้เรา 하나님 준비하신 이 은혜 안에 이끄시려고 주신 어려움이었구나. อ๋อมันเป็นความยากลำบากที่พระเจ้าเนี่ยอยากจะนำชีวิตเราในพระคุณของพระเจ้านี่เอง 그 은혜를 발견하고 나니까 너무 감사. เมื่อได้ค้นพบพระคุณนี้แล้วเนี่ยมันจึงรู้สึกขอบคุณ 그 하나님이 너무 고맙고 ก็รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้า 또 하나님이 베푼 이 은혜를 막 전해주고 싶은 겁니다. แล้วมันก็มีใจอยากจะเอาเรื่องราวที่พระเจ้าให้กับเราแบ่งปันบอกกับคนอื่น 우리 ต่อ 부모님도 구원을 받고 โอ้ยแม่เราเองต้องได้รับความรอด 예, 누님 동생들 ทั้งพี่แล้วก็น้อง 예, 친구들 แล้วรวมทั้งเพื่อนของเรา 예, 주변에 있는 사람들에게 막 이 은혜를 전해주고 싶은 กับ 거예요. คนรอบข้างเนี่ยเราอยากจะไปส่งต่อพระคุณนี้ให้พวกเขาทุกคน
여러분 이게 얼마나 행복하고 ทุก 감사한지. ท่านครับมันเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีขนาด 제가 ไหน 우리 ครับ 형제 자매님들 다 모르지만 ผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักพี่น้องสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด 삶 속에서 여러 가지 어려움과 힘든 것을 많이 겪으신 분들도 계실 แต่ที่ 겁니다. แน่ๆในสมาชิกก็มีคนที่ยากลำบากกับสถานการณ์ในชีวิตอยู่หลายอย่าง 하나님이 우리를 하나님 앞으로 이끄시려고 พระเจ้าต้องการนำจิตใจของเรามาสู่จิตใจของพระเจ้า 예수님을 통해 준비된 이 구속의 은혜와 하늘 나라를 우리에게 주시려고 และต้องการที่จะให้แผ่นดินสวรรค์แก่พวกเราโดยผ่านทางความตายของพระเยซูคริสต์ 우리 삶의 여정을 그렇게 준비하셨다. จึงได้เตรียมเส้นทางชีวิตของพวกเราไว้แบบนั้น 그 은혜더라고요. 은혜. โอ้ได้มารู้ว่านี่คือพระคุณ 정말 우리를 이 구원의 은혜 안에 이끄시려고 하나님이 허락하신 พระ 거였다. เจ้าเนี่ยทรงอนุญาตแบบนั้นเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้รับความรอดในพระองค์ 이제 하나님이 베푸신 은혜로 โดยพระคุณที่พระเจ้าได้ทรงให้กับ 우리 เรา 주변에 있는 분들에게 이 귀한 복음으로 또 그분들을 우리 하나님 앞으로 인도하는 일에 쓰임을 받았으면 좋겠습니다. ก็อยากให้เราเองได้รับการใช้เพื่อข่าวประเสริฐนี้ต่อไปข้างหน้าเพื่องานของพระเจ้า 여러분 가족들 ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของทุก 또 ท่าน 여러분들이 사랑하는 분들 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทุกท่านรัก 이웃들 ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง 정말 더 많은 분들이 이 하나님의 은혜 안에 사랑 안에 들어올 수 있도록 จะเป็นเพื่อนบ้านอีกคนอีกมากมายครับจะได้เข้ามาในความรักของพระเจ้ากัน 또 ดี 저와 여러분들이 이 복음으로 생명을 얻는 일에 은혜를 입어 갔으면 좋겠습니다. ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผมและพวกคุณเองก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้รับพระคุณในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐแบบนี้ในพระเจ้าเรื่อยๆครับ 한번 기도하겠습니다. ครับอธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาครับ 우리가 전에는 원망할 게 많았습니다. เพราะหลายครั้งที่พวกเรามีสิ่งที่เราบ่นเยอะแยะมาก 우리를 자책하기도 하고 แล้วหลายครั้งก็โทษตัวเองด้ 또 วย 사람과 형편을 타다기도 했습니다. แล้วก็มีทั้งโทษคนโทษสถานการณ์ 그러나 하나님이 우리를 구원하시려고 그렇게 우리 삶을 แต่ 이끄셨습니다. พระเจ้าได้ทรงนำชีวิตของพวกเราเพื่อที่จะได้ช่วยกู้ชีวิตของเราแบบนั้น 정말 우리가 이 귀한 구원의 은혜를 입었습니다. พระเจ้าเราได้รับพระคุณแห่งความรอดนี้อย่างน่าสนใจ 우리 사랑하는 가족들, 이웃들 기억해 ขอ 주시옵소서. พระองค์ทรงระลึกถึงความรักของพระองค์แล้วก็พูดระลึกถึงครอบครัว 그 ของเรา 많은 분들이 이 은혜 안에 들어올 수 있도록 인도해 ข 주시옵소서. อพระองค์ทรงให้คนมากมายเหล่านี้ได้เข้ามาในพระองค์ 우리 가족들 빠짐없이 이 은혜를 입도록 축복해 ขอพระองค์ 주시옵소서. ทรงอวยพรให้ครอบครัวของเราได้รับพระคุณทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียว 우리가 이 귀한 일에 우리 삶을 드리고 우리의 모든 것을 드릴 수 있도록 축복해 ขอ 주시옵소서. พระองค์ทรงอวยพรให้เราสามารถที่จะให้ชีวิตแล้วก็ทำให้พระองค์ทรงได้ทรงอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ 하나님 앞에 감사를 드립니다. ขอขอบคุณกับพระเจ้าครับ 예수님의 이름으로 อ 기도드리옵니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 예, 여러분 감사합니다. ขอบคุณครับ